ยะไข่นามอมุยะกาโปโกจันชุมยุไอลามงาไอเรมวยชงเดลามเรจคูงาไอฉันเอานิงามาไอดะและนี้มีนาเตนทะฉันเอานิโกฉันเทียนตานากุยเพมงเวฉันมาไกมงพระกุนเรนนายี่เข็นสามาไอดะยี่เข็นสระก็ดูเอชเลยกันเอาพุงติมเพก็นกกจีเอเรมจ่อยี่งเวเข็นเอชาฉันเอาเนี่ยฉันมาไกเพเส้นดาชงนนากับผู้นี้ก็ยี่สาเข็นมัดไอดะแต่ส่วนกันเอาพุงติมว่าฉันเอาเนี่ยสนีฉันมาไกนี่เส้นนางาตัวชเลยละปูลงไงมีสาวายมจ่อแต่กันเอาพุงติมว่าก็แต่ละปูเพขับก็ทำสักก้อนนะแต่มาก็กระเพาะตอนได้ดะแต่ส่วนกระเพาะตอนได้งาอย่างเช่ก็กาละปูลงไงมีใบสาวายดะแต่สาวายละปูก็มีลากชาพงติมว่าสัตว์ได้ละปูมังเพสายุเก้าด้านนะไปขอมาไว้ดะแต่กูขอมาว่านะเช่คริ่งมีอะไรอย่างแต่ละปูก็นำหลับละไงมีมากรังนะไปสาวายเถอะแต่ก็ทำสัตว์นาสีมัดไอละปูอันจาก็เช่แต่นำหลับสามระตอนด้านนะไปว่ามัดไว้ดะแต่ส่วนนำหลับมระตัดเอชเลยก็มีสีมัดไอละปูก็ชมูว่าดะแต่ส่วนชมูว่าเพะแต่ลาพงเดมัวยุ่งอย่างมีนะละปูไปนำหลับละไงมีกลางไปมากลางวันนะมระตัดเอชเลยก็มีกจิมีชาชมูง่ายละปูก็กราวน่าลูชมูว่าสดะแต่เพะมัวเอชเลยแต่ลากชาวาก็นิ่งเรไอสีมัดไอละปูเพปีไปครงว่าลูชงนเอก็สีหลับเฉยนะเรงดนะแต่มีนำหลับมากลางว่าไอละปูสามัดว่าไอเดขันอยู่เฉยก็แต่ละปูก็พูดละไงก็นำหลับเพไปว่าดิมากลางลายเพมูตัดไอดะแต่ละปูมุงชีมากลางว่าไอนำหลับเถกลังไปว่ามรัดแต่เฉยก็มีชมูโตใส่ละปูก็อากาศชาเรมันนะแต่ละปูยันก็ปรุมัดว่าใส่ดะแต่พุงเต็มลากชามงมีละปูนำหลับจิลายพ้นเพอปดก็นันนองซ้อมชากดล้านนะชินามเพียก็พังกุนตาใส่ดะแต่ลากชาก็แต่ส่วนเนี่ยนะละปูก็ทำสัตว์กาละปูใบสาวานาสีหลับเรามระเรียลำนี้ละปูพังคันนาสีพุนนี่คันอยู่งดอย่างสีพุนเพไปกดลาเรียมจ่อชีสินตัวง่ายฉัดมาไกยองเพกุยชาก็ไอมูดัดนะฉัดมาไกยองมาบัดไอดะชนี้ก็อังไลเรนะชัดชาเดนทะกับผู้นี้ยิ่งแค่ไหนก็น่าไกกรอสิเลตัวชเลยก็ฉัดมาไกละไงไม่มองงามตัวเสมจ่อกับผู้นี้ก็กันเอาพุงติมชาก็ไอสตุนะเชอากายาอันเอานี่มาไรจะคู่ติงน่าชัดมาไกนี่เพนางใครชามาคราชาก็ไอก็กันดิงเรียกันวาเรตากะอยู่กะงดนากับผู้นี้ก็แต่คงงูเสดะแต่เฉลยกันเอาพุงติมมงชีอินชาไอลำเพส่วนดันติมกับผู้นี้ก็กันเอาเพชาชาก็ไอสตุเรน่าเชกันเอานะกันกะนามาตูรีไรตัวใส่ดะกันเอาพุงติมมงกราคูส่วนดันติมกับผู้นี้งก็ไม่มาจ่อผู้นี้ไงก็อินชาก็ไองูส่วนติมนั้นเชงก็ยังก็ไงนะกันกะอยู่มูไรติมงไงสิมาจังไงนะไม่ใช่เพไงนะกันจาก็ถ้ามระยาริโยงูนาเท็ดไอดะก็ผู้นี้มุงฉันเทสุในเทมเรนกันเอานะกันกะตัดอยู่เฉยก็กันกะตาก็พาชัดแค่มีปีนรองไงดะไรติมกันเอาก็สิมัดว่าเซมจ่อกันเอาเท็ดตาเทมเรนชินาไม่ใช่เพกันจาก็มระเกาดายาเรนนากผู้นี้ก็ตาเดว่ามัดไว้ดะแต่ส่วนกับผู้นี้ปรุมัดไว้พังกระเทน่าอย่างแต่สิมัดไอ้กันเอาพงดิมว่าก็ชินากันจาก็มระได้สิพูน่ะมจ่ออากาศชาไปรถว่าไอ้ดะไรติมชิโกกับผู้นี้เพยอนในเทตาเดงัวใส่ชาชินาไม่ใช่ชากุนเรนากะกาวเดมทังคอมัดไว้ดะแต่คูชีคอมัดไว้ลำก็นาลึกยกละไงมีก็สุเกตละไงมีสีโครตัวไอ้เพวามัวดะแต่มาจ่อชีกูในจีเทมระนะแต่สุเพสีสมัยลาเรนะ
ชูเพ่มงเวเรนะมาตุดขมัดว่าไซดะกะเดน่าอชเลมเรละไงมีก็ไปดูว่าอย่างเช่แต่มเรก็นานี่มรองนัดโจนะเท้าสัตว์ก็ไอ้กุยละไงมีเทอูละไงมีสีตัวไอ้เพ่ไปวามวยดะแต่เพ่มงชีนาสีหลับเทไปสมัยลาเรนะไปเวมัดว่าไซดะแต่คูมาตุดขมัดว่านะสมราสานายมเรละไงมีก็ว่าดูเอชเลยก็แต่มเรก็นะครับไปอินเซนไหนดะแต่ครับไปอินเซนไหนตาเดสายูเอชเลยก็นุ่มกษาละไงมีสีตัวไงดะแต่นุ่มกษากนูกว่านี้เพ่สันยูเอชเลยแต่กนูกว่านี้ก็นุ่มกษาแต่ยาชาสีมัดวายลำเทชีเพ่ลูซีจครุงยาไอวาเพ่จ้าเบายำงานนี้โจนางูนาสนายดะแต่ชเลยลากษาแต่มงมันสันดูไม่เทแต่นุ่มกษาเพ่ไปสีจครุงดัดยาไอชเลยก็จ้าเบายำงาชาอังกาแต่ไปครุงว่าไอ้นุ่มกษาเพ่มงแต่ลากษาเพ่โจชาเรนะติงคูเดียไอดะแต่คูติงคูเดเรนะงาไอชเลยก็และนี้มีนาเต็นทาก็แต่ลากษาก็ฉันกันเดบุงดีกลัวสายชเลยมาดูจันก็ชีนาตาตาไอรีขันตาไม่งูเอวามาดูวานะเพียกตาก็สีพุ่นนี่ว่ามูดได้ดะแต่สีก็เต็นนาเพียกตาก็ชาบังได้มาจ่อนชูลูมูมุดว่าไอเพมาดูจันมูอย่างเช่ยาอันแต่สีพุ่นชูลูมูมุดว่าเสยาแต่นี้จันมงไกรไม่สมัยเรื่องมาจ่อโนลำดัดนะเรื่องงูนะชีตาตาไอมาก็สีพุ่นเพลำได้ดะแต่คูโชลำได้เฉลยจันกานาจันมานี่ก็แต่สีพุ่นเพหมู่นะเชเร็ดดีนะสาถักชนลามัดไว้ดะแต่จันมานี่ก็ชนลามัดไว้เพมาดูจันขันอยู่ตัดเฉลยก็โธ่จันชิงบุตรกาเดลามัดไว้เพหมู่ตัดดะชนะมกามาดูว่าดูว่าเฉลยปีในลำยองเพสุนดันเฉลยก็มาดูว่าก็ไกรมิดเปียวเทแต่สีหลับง่ายอย่างก็แต่ไม่เรียมชานีแต่รำอสักกลูงาลูนะเนี่ยงดนะแต่สีหลับเพลูคราไปล้านางดนะพังจะพดก็ไม่เรียมชานียองเพสกาลาเทจันกาเดว่ากษัตริย์นะแต่สีเพไปว่ามวยล้านามาดูปองปันลาไซดะแต่จนจันกาเดว่ากษัตริย์ล้านามาดูไม่เรียมชานียองช่างล้มเล็ดโอ้จันชิงบุตรกาเดดูครางดนะละกังกลูเพกลัวมาตุดเรนนะแต่สีพุ่นมาดูงูนาลาวาก็มีชีสีสมัยนาเวดาชูมากุยมาอูมาเพเวเลตละกังเทลงมัดวายก็จันชิงบุตรกาเดดูว่าไซดะแต่เฉลยแต่ลาวาก็ชีนาสีลับก็ชุนลานามาดูจันกาเดลูวันลุงดัดนางดนะกุนสตัดแต่งูยังละกังก็ตัวใหญ่มัดว่าไซดะแต่ส่วนตัวใหญ่มัดว่ามาจ่อแต่ลาวาชิงมาก็กับง่ายสุกระจงนะกุมสัตเล็ดจันเพกระเจ้ามาอยู่เกาตัดไอ้ดะแต่ส่วนจันเพสุมาอยู่เกาตัดไอ้มาจ่อจันชิงบุตรกาก็นะกินจิ้งอากาตุครามีกริบมีละมันเส้นจิบเรน่าบินมัดไว้ดะแต่ส่วนเส้นจิบเรมัดเอมาจ่อชิงกิมมาชานี้ก็ชูจันชิงกังเพลวันไปตัดยามิโลงดนะจะท้ามันร้อนพรีมกรีนี่ดุมชงวยสนัดนี่กับเรน่ากลัวยังเชชูเกรดก็เน่งเจดีนะชีมาอยู่ได้จันเพไปประตัดยามาจ่อจันเพไปมูลไว้เรดะแต่มาจ่อวันปองยุชานี้ก็จันชูมาอยู่ยังมร้อนจะเท้าพรีมกรีดุมสนัดกับเรน่ากลัวมาไอเรดะ